ดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับมัฟฟินฟักทองนะคะที่ปูดนูนสวยแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะวิธีทำก็ไม่ยากนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะเนื้อฟักทองนะคะต้มหรือนึ่งค่ะเราจะเอาไปบดให้ละเอียดนะคะเค้กจะได้เนื้อเนียนๆนะคะใครมีฟักทองบดใช้ได้เลยนะคะเพื่อให้เขาเนียนนะคะเพื่อจะบดรวมกับนมแล้วก็น้ำมันพืชค่ะใครไม่มีเครื่องบดหรือเครื่องผสมอาหารนะคะสามารถยีฟักทองผ่านกระชอนได้เลยนะคะเนื้อฟักทองที่เราบดละเอียดดีแล้วนะคะพักเอาไว้ค่ะในอ่างผสมนะคะไข่1 ฟองค่ะน้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะผงเครื่องเทศรวมหรือ all spice นะคะหรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะถ้าไม่ชอบกลิ่นสามารถใช้กลิ่นวานิลาแทนก็ได้นะคะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะใส่เนื้อฟักทองที่เราบดเอาไว้ลงไปค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะให้มั่นใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีนะคะเมื่อมั่นใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะเราจะใส่ส่วนของแป้งลงไปค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะผงฟูค่ะเบกกิ้งโซดาค่ะจากนั้นนะคะร่อนรวมกันลงไปค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะผสมกวาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะเพื่อให้แน่ใจว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีจากนั้นนะคะเราจะตักใส่พิมพ์มัฟฟินเลยค่ะเราจะตักใส่กระทงนะคะให้เหลือขอบประมาณ1 เซนค่ะจากนั้นเราจะตกแต่งด้านบนด้วยเมล็ดฟักทองค่ะเมล็ดฟักทองจะต้องอบสุกก่อนนำมาตกแต่งนะคะวิธีอบมัฟฟินนะคะเราจะอบที่200 องศานะคะเป็นเวลา5 นาทีนะคะจากนั้นนะคะเราจะลดไฟลงเหลือ170 องศานะคะอบต่อประมาณ15 นาทีหรือจนกว่ามัฟฟินจะสุกดีค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะฟูปูดแล้วก็สูงสวยมากเอาออกจากพิมพ์ทันทีเลยนะคะวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ